ถ้าจะพูดถึงชุดประจำชาติแล้วนี่ชาติไหนๆก็มีของแต่ละคนก็เขาก็ถือว่าสวยงามสำหรับเขาแต่สำหรับชุดไทยนี่ก็คือในมุมมองนะคะถือว่าเป็นชุดที่สวยงามจริงๆมีความละเอียดฝีมือความปราณีตยิ่งถ้าเราได้ผ้าที่มีความคลาสสิกมีความละเอียดอ่อนนี่ยิ่งทำให้ชุดนั้นมีคุณค่าบวกกับเครื่องประดับที่ครบชุดไม่ว่าจะตุ้มหูสร้อยคอเข็มขัดกำไลแขนต่างๆเครื่องประดับผมนะคะพอใส่ครบชุดแล้วมันรู้สึกภูมิฐานมีคุณค่ามากก็เลยอยากจะพาทุกคนมาที่ร้านนี้นะคะเป็นร้านที่อยากจะทำคลิปให้ทุกคนได้เห็นว่ามันมีความสวยงามจริงๆสำหรับชุดไทยพอเรามาเห็นมันหลากหลายสไตล์แล้วอยากจะใส่อยากจะทนุถนอมความรู้สึกเป็นอย่างนั้นก็เลยอยากเอามาแชร์กับทุกคนให้ได้ชมกันนะคะเราอยู่ที่ร้านเช่าชุดที่มีความใหญ่โตหรูหราแห่งหนึ่งซึ่งตั้งอยู่ที่อำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นร้านเช่าชุดที่มีหลากหลายแบบให้ทุกคนได้เลือกพาทุกคนมาที่นี่เพราะว่าประทับใจในสินค้าของเขาและการบริการอีกอย่างลักษณะร้านของเขามีความโอโถงแล้วก็สะอาดสะอ้านมีฉากไว้สำหรับให้ถ่ายรูปเวลาเราแต่งตัวหรือว่าเช่าชุดเราก็สามารถจะถ่ายฉากที่นี่ได้เลยร้านนี้มีขนาดกว้างมากนะคะมีหลายมุมที่ยังไม่ได้นำเสนอในคลิปนี้เดี๋ยวคลิปต่อไปก็จะเอาอีกมุมอื่นๆที่น่าสนใจของร้านมาให้ทุกคนได้ชมนะคะเขามีหลายอย่างให้เลือกเลยไม่ว่าจะเป็นผ้าถุงผ้าสบายเครื่องประดับเงินเครื่องประดับทองหรือจะเป็นจงกระเบนของเด็กของผู้ใหญ่เสื้อราชปแตนของผู้ชายเสื้อแขนกระบอกของผู้หญิงแทบได้ว่าถามหาอะไรก็คือมีทุกอย่างให้เลือกเลยนะคะก็เลยอยากพาทุกคนมาชมด้วยความประทับใจที่นี่แล้วก็งานของเขานี่เนียบมากๆเลยขอบอกนะคะนอกจากบริการในร้านแล้วเขายังมีการออกนอกสถานที่จัดสถานที่สำหรับงานแต่งงานด้วยนะคะและก็ยังมีชุดสำหรับงานกีฬาหรือว่างานสำคัญที่เด็กนักเรียนเขาจัดที่โรงเรียนอย่างเช่นงานกีฬาก็จะมีชุดพวกดรัมเมเยอร์อุปกรณ์สำหรับเดินแห่ขบวนก็มีทั้งบริการแต่งหน้าและก็ทำผมซึ่งเขาก็จะมีทีมงานของเขาไว้บริการดีมากเลยซึ่งเรียกได้ว่าทุกเทศกาลถ้ามาที่นี่แล้วถามหาอะไรก็คือมีให้ทุกคนตอบโจทย์สำหรับผู้ปกครองไม่ต้องไปหาหลายๆร้านตลอดหาเช่าในที่ต่างๆมาที่นี่เรียกได้ว่าจบครบขบวนการเลยนะคะ